านพวกเก็บรายละเอียดหลังจากที่พรูฟฟิ้งแล้วเขาก็มาขุดไอ้ตรงเรื่องเคิร์ฟให้มันดูสวยงามมากเครื่องไม้เครื่องมือของทางเมืองจีนน่ะมันจะไม่เหมือนกับของทางฝรั่งเท่าไหร่งานของหมิงเจิงซูนั้นจัดเป็นงาน Handmade Master และงาน Handmade Workshop ซึ่งมีให้เลือกอยู่2เกรดแต่จะไม่ใช่งาน Semi Handmade เพราะจะไม่มีเครื่องจักรกลเข้ามาเกี่ยวข้องส่วนงาน Semi Handmade สำหรับบางบริษัทที่เราทำก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราใช้เครื่องจักรกลนะครับเราจะใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เรียกว่า Finishing คือการพ่นสีด้วยเครื่องพ่นแต่ว่าก็ยังพ่นด้วยมือคนและไม่มีเครื่อง CNC เข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับไวโอลินของหมิงเจิงซูนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือทาด้วยมือเท่านั้นนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเปิดเผยเรื่องของการทาวานิชได้เพราะว่าเป็นสูตรลับของทางบริษัทรูปนี้เป็นรูประหว่างหมิงเจิงซูกับอาจารย์กุยหุ้ยเหลียงซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนทำไวโอลินคนแรกของหมิงเจิงซูนี่คือของจริงนะที่เขาเอารูปมาให้ดูว่าจากหนังสือสตาร์1.42สามารถเอาตัวไวโอลินมาเทียบได้เลย